ครับสวัสดีครับพี่น้องFCที่เคารพรักทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ่มสะเดาหวานแค่แนวคือเก่าพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฟังไทยฟังลาวต่างประเทศนุ่มสะเดาหวานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับเด้อขอขอบคุณในการรับชมในการกดไลค์กดแชร์นุ่มสะเดาหวานมาตลอดครับวันนี้เปิดฤดูกาลอย่างเต็มที่พี่น้องจะเอาเครื่องบินสายแข็ง2 ตัวไปปล่อยแล้วก็ว้าวหางกุดไปปล่อยพี่น้องซึ่งลมมาหลายมือแล้วยังบ่ทันได้ปล่อยจักเทื่อมื้อนี้อากาศดีครับอากาศดีก็เลยสิเอาเครื่องบินสายแข็ง2 ตัวไปลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดว่าหางกุดสิไปลองเบิ่งเดี๋ยวนี้ทั้งจานกำลังแต่งธนูอยู่สิใส่ตัวสีชมพูนี่ครับสิใส่หวานเย็นตัวนี้กำลังทำการนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ4 โมงกว่าๆพี่น้องยังบ่ทันค่ำแต่ว่าก็สิไปลองตะเวนเพราะว่าวาล์วใหม่ๆบ่ทันได้ไปเรียนจักเทื่อต้องแต่งให้มันเรียบร้อยเปิดฤดูกาลเต็มที่ครับวันนี้หลังจากที่ผ่านมาหลายมือแล้วว่าได้เรียนค่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำครับพี่น้องอาจารย์บอยกำลังแต่งสนุไทยพี่น้องจับดิกำลังแต่งสนุไทยสายแข็งพี่น้องนี่รับสายชมเมืองวานจะเป็นไงรับชมเมืองวานจะเป็นแนวไหนได้ธงชาติ2 ตัวหวานเย็นตัวนึงครับหวานเย็นสายแข็งมันรถตัวยู่ว่าเดี๋ยวมานั่มมือนี่มันรถตัวยู่กำลังอยู่ในสุ่มอยู่ในกระดังเก็บอยู่บอสเดี๋ยวมาปล่อยสายแข็งก่อนพี่น้องเพราะว่าลมมันแห้งมันต้องเอาตัวแข็งมาเรียนเท่ากันเพราะว่ามันลมซะเหลือเกินลมแห้งซะเหลือเกินครับปีกายกับมีขี่ขโมยหน่อยมาเอาไปตัวหนึ่งพี่น้องมาเอาเครื่องบินไปตัวหนึ่งแต่ว่ากับพ่อยังครับแบ่งปันเพิ่นไปเรียนลมแห้งครับพี่น้องวันนี้อาจจะลมแห้งกว่าวันอีกวันก็ลมแห้งวันบ่ได้ไปวันนี้ลองแต่เบาหน่อยเบานี่ธรรมดารอรับชมนะพี่น้องนะขั้นตอนต่อไปรอรับชมเลยว่าที่เป็นไง